กินทันทีนะลงไปกินทันทีนะครับโอ้ปลาทูคู่ครับวายวายจักรเม็ดสวัสดีครับผมสวัสดีนานักตกปลาทุกท่านครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมนายดุยช่องตกปลางัดจังฟิชชิ่งครับวันนี้มาอยู่ที่บ่อตกปลายุ้ยฟิชชิ่งครับอยู่แถวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับก็เป็นบ่อเมานะครับแมตเมาราคา350 บาทนะครับเป็นแมตเปิดซิ่งนะครับเปิดซิ่งบ่อเลยนะครับเป็นปลาเลี้ยงเองนะครับเป็นปลาเลี้ยงของทางบ่อนะครับในบ่อก็จะมีปลานิลปลาในปลาจระเม็ดนะครับที่ทราบมานะครับส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับภาพบรรยากาศก็จะมีหมอกนะมีหมอกยามตอนเช้านะครับช่วงนี้ทางภาคเหนือก็อากาศก็แปรปรวนนะครับแปรปรวนกันวันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับการตกปลาบ่อเมาในวันนี้นะครับการตกปลาก็เตรียมดีครับสวัสดีครับผมรอเวลานะครับครับผมสวัสดีครับนี่นักตกปลาสายพานนะครับการรอเวลากันจับฉลากนะครับวันนี้หาเลยนะครับมาจับฉลากละเบอร์อย่างนี้คุณดมหมดแล้วเนี่ยโอ้ก็3ป่ะร้านนี้นี่ครับตอนนี้เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วครับก็จะเริ่มเตรียมพร้อมละก็จะเริ่มที่ระยะ 3.6 นะครับแบบบาลานซ์2ตะขอนะครับนะครับก็บาลานซ์แบบสไตล์ไหนดีคือสไตล์งัดจังนะครับสไตล์ผมเองแล้วกันนะครับก็แตะขอสั้นแตะนะครับขอยาวนอนนะครับแล้วก็แบบยกเหยื่อนะครับขอสั้นยกนะครับก็ตอนนี้รอเวลาอยู่นะตัวนี้เริ่มแล้วครับก็เม็ดขอยาวนะครับแล้วก็จีบขอสั้นนะครับแต่ขอสั้นจะเป็นตัวออยนะครับโอเคลงไม้แรกไปดูครับออยก่อนนะครับออยจะ3 ไม้นะดูออกล้อแล้วนะนี่นะมีอาการแล้วนะมีการนาทีครับโอ้สลัมเม็ดเล็กครับนี่โดนหิมปักมันอยู่นี่ดูนะครับดูอาการทุนดูนะครับเป็นยังไงนะปลายังอันนี้ปลาบ้าน่าจะเป็นปลาบ้านะครับจีบหนึ่ง
การทันทีครับน่าจะจระเม็ดอีกแล้วนะ จระเม็ดอยู่นะครับปลาปีศาจนะโอ้โหการนะการโอ้นินมาแล้วฮะนินมาแล้วนินมาแล้วนินมาแล้วครับนินสวยๆนี่ยังจับจีบไปอยู่นะครับจีบ1 เม็ด 1ไปก่อนนะมีอาการทันทีครับมีอาการทันทีครับนินมาแล้วนินมาแล้วอะไรครับจระเม็ดเดี๋ยวลองปั้นเม็ดคู่ดูนะครับ เม็ดคู่เขาจัดตัวนี้ต้องชิงจังหวะเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่ามีปลาจระเม็ดนะถ้ากลืนลงคอได้สายจะขาดนี่มีอาการครับมีอาการโอ้โหลงไปก่อนเลยพิซซ่านะไม่ถูกนะครับนี่นะฮะการนะฮะโอ้โหเม็ดเล็กทันทีนะฮะถึงเม็ดอีกแล้วอุ้ยผมเป็นกินหลับไปนะครับบ้างอันนี้บ้างนะถอนนะถอนโอ้เลยนะครับเรื่อยๆกินทันทีนะลงไปกินทันทีนะครับโอ้ปลาทูนะครับปลาทูโค
คู่ครับ แพ็คคู่มีการทันทีนะครับ โอ้โหถอนโอ้โหพูดไปขอแล้วนะว่าแล้วใช่เฮ้ยใช่เฮ้ยนินปะนินนินครับปะนินแต่จัดงานก็นะมีการทันทีนะครับนินนะครับโอ้โหงดอีกนะนะนินเอาละปลาจันเม็ดเริ่มหายละปลานินเริ่มเข้ามาละปลานินเข้ามาแล้วนะโอ้ยวายไหนตัวไหนในท้องนะครับเป็นในท้องตัวไหนตัวนี้นะนี่สีในท้องถอนครับถอนโอ้โหจะละเม็ดจะละเม็ดอ้าวแตกไปได้ปูดจะละเม็ดใส่สวยนะครับใส่เม็ดตัวนี้วันนี้ใส่สวยๆวันนี้ครับ
โอ้โหกินเม็ดตุกกวนมาบับไว้ไหนนี่มายังบ้าเม็ดเม็ดด้วย พิซซ่าปลาพิซซ่าจักรเม็ดข้างในกับไปด้วยเออไม่ได้เลยเม็ดโอ้คนโอ้เว้ยรุดนี่รุดว่ะทีนี้เหมาะเหมาะบรรยากาศตอนเย็นๆบ่อตกปลาดุยฟิชชิ่งเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันนะครับนี่จะช่างของผมนะดูผลงานกันครับผลงานวันนี้รวมเปิดแน่กับท้องเปิดโอ้ตละเม็ดไปนะเม็ดตัวนี้ข้างในงานของน้าดุย อ่ะ